วันนี้ขอชวนทุกท่านมาพิจารณาเรื่องใกล้ตัวมากเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ในยุคใหม่ยุคที่โลกหมุนเร็วการสื่อสารง่ายขึ้นแต่ความเข้าใจกลับยากขึ้นเราติดต่อกันได้ตลอดเวลาแต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นคำถามคือทำไมความรักจึงกลายเป็นที่มาของความทุกข์มากกว่าความสุขพระพุทธเจ้ามีคำตอบเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งครับ 1. ความรักไม่ใช่ปัญหาแต่ความยึดติดคือปัญหาในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เลิกมีความรักแต่ทรงสอนให้รู้เท่าทันความรักความทุกข์ในความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดจากการรักแต่เกิดจากการคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างที่เราต้องการเขาต้องไม่เปลี่ยนเขาต้องอยู่กับเราตลอดไปสิ่งเหล่านี้เรียกว่าตัณหาและอุปาทานคือความอยากและความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเรายึดเรากลัวเสียเมื่อกลัวเสียเราควบคุมเมื่อควบคุมความรักก็กลายเป็นความอึดอัดทันที 2. รักอย่างมีสติคือการรู้จักเขาและรู้จักใจตนเองพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติคือการรู้ตัวในปัจจุบันขณะในความสัมพันธ์สติคือการรู้ว่าตอนนี้เรากำลังโกรธหรือกำลังกลัวเราพูดเพราะความรักหรือเพราะอัตตาเราคาดหวังเพราะเมตตาหรือเพราะอยากได้ถ้าเรามีสติเราจะเริ่มเห็นว่าหลายครั้งที่เราบอกว่าเขาทำให้เราทุกข์แท้จริงแล้วใจที่ไม่รู้เท่าทันของเราเองต่างหากที่ทุกข์รักอย่างมีสติจึงเริ่มจากการรู้จักใจตนเองก่อนไม่ใช่รีบไปเปลี่ยนอีกฝ่าย 3. ความเข้าใจแท้จริงเกิดจากการเห็นตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าสอนหลักไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาในความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันคนเราย่อมเปลี่ยนแปลงคืออนิจจังการคาดหวังให้ใครเติมเต็มเราตลอดย่อมนำทุกข์คือทุกขังไม่มีใครเป็นของเราอย่างแท้จริงคืออนัตตาเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ความรักจะอ่อนโยนขึ้นไม่บีบคั้นไม่บังคับไม่ทำร้ายกันด้วยคำว่ารัก 4. ปล่อยวางไม่ใช่เลิกรักแต่รักอย่างเป็นอิสระหลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางคือการไม่สนใจไม่ผูกพันหรือไม่รับผิดชอบแต่ในพุทธศาสนาการปล่อยวางคือการวางความยึดไม่ใช่วางความเมตตาเรายังดูแลยังห่วงใยยังจริงใจแต่ไม่ยึดว่าเขาต้องเป็นไปตามใจเราเมื่อปล่อยวางเป็นความรักจะไม่กลายเป็นภาระแต่จะกลายเป็นพลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเติบโตไปด้วยกัน 5. ความสัมพันธ์ที่ดีคือสนามฝึกปัญญาพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีโลกแต่สอนให้ใช้ชีวิตเป็นทางแห่งการเรียนรู้ความสัมพันธ์จึงเป็นบทเรียนชั้นยอดฝึกเมตตาเมื่ออีกฝ่ายไม่เป็นอย่างใจฝึกขันติเมื่อมีความไม่เข้าใจกันฝึกสติเมื่ออารมณ์เกิดฝึกปัญญาเมื่อความจริงไม่เป็นอย่างที่หวังถ้าเรามองความรักเช่นนี้ทุกความสัมพันธ์จะไม่สูญเปล่าแม้บางความรักจะไม่สมหวังแต่ปัญญาจะงอกงามเสมอชวนปฏิบัติรักอย่างมีสติเริ่มได้ในวันนี้ขอฝากแนวปฏิบัติสั้นๆไว้ครับ 1. ก่อนพูดหยุดหายใจลึกๆสัก1 ลมหายใจ 2. ก่อนโทษถามใจว่าเรากำลังกลัวอะไร 3. ก่อนยึดเตือนตนเองว่าทุกอย่างไม่เที่ยง 4. ทุกวันเจริญเมตตาให้ตนเองและผู้อื่นเมื่อเรารู้จักรักอย่างมีสติรู้จักเข้าใจและปล่อยวางเป็นความสัมพันธ์จะไม่ใช่ที่พึ่งของความทุกข์แต่จะกลายเป็นเส้นทางแห่งการตื่นรู้